รื่องนี้เป็นเรื่องของพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งที่ถูกว่าจ้างให้ไปส่งผู้โดยสารที่ต่างจังหวัดแล้วได้พบกับประสบการณ์หลอนที่ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงในหมู่บ้านที่เขาไปส่งผู้โดยสารส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับวันนี้ผมจะนำเรื่องของคุณวินที่ส่งมาในรายการมาเล่าให้ฟังกันนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าแท็กซี่หลอนหมู่บ้านเลี้ยงเป็ดขอย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ววินได้มีโอกาสขับรถแท็กซี่แล้วก็ต้องได้ไปเจอกับประสบการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิตเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าวันนั้นวินมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เรียกใช้บริการของวินอยู่เป็นประจำเธอเป็นผู้หญิงอายุราวสักประมาณ32 ปีเนื่องจากเธอจะกลับไปดูบ้านไปเก็บของสำคัญเพื่อที่จะย้ายบ้านในจังหวัดแห่งหนึ่งวินจึงรับปากที่จะไปส่งจนมาถึงวันเดินทางวันนั้นวินได้ออกเดินทางจากกรุงเทพเวลาประมาณสักบ่าย2 โมงมุ่งหน้าสู่จังหวัดแห่งหนึ่งระยะทางประมาณสัก700 กว่ากิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายแห่งนั้นรวมแวะที่ต่างๆแล้วเสร็จสับก็ไปถึงจังหวัดนั้นประมาณตี 2 กว่าพอไปถึงแล้ววินก็ได้คุยกับผู้โดยสารที่เป็นพี่ท่านนั้นว่าจะนอนที่ไหนอย่างไรในตอนแรกพี่เจ้าของบ้านก็แนะนำว่าให้เข้าไปนอนพักด้านในได้แต่เนื่องจากผู้โดยสารที่มากันหลายคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงทั้งหมดวินจึงเกิดความเกรงใจก็เลยบอกออกไปว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนอนในรถเอาก็ได้ที่จริงแล้วถ้าเกิดวินรู้นะว่าวันนั้นจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจะออกไปหาโรงแรมเปิดนอนเองจะดีกว่าแต่ว่าคุณพี่ผู้หญิงหลายคนก็ได้พยายามขยันขยอวินให้สามารถเข้าไปพักนอนในบ้านได้เนื่องจากในบ้านมีกันหลายคนดูแล้วไม่น่าเกลียดอะไรแต่ว่าวินด้วยความเกรงใจจึงยืนยันว่าขอนอนในรถนี่แหละครับหลังจากที่ได้คุยกันเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายส่วนของตัววินนั้นด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการขับรถมานานก็เลยเดินกลับเข้าไปในรถเอนเบาะลงด้านหน้าคนขับนอนหลับไปอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งวินสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนื่องจากปวดฉี่จึงลุกขึ้นเปิดประตูรถเพื่อจะไปหาห้องน้ำฉี่ด้วยบรรยากาศที่น่าวังเวงมากและก็แปลกที่อากาศคืนนั้นร้อนอบอ้าวมากๆทั้งที่วินได้จอดรถเอาไว้ริมถนนและก็มีป่าไม้2 ข้างทางไม่น่าจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ได้เลยแต่ว่าวินก็ไม่ได้คิดอะไรเดินไปหาที่ฉี่จนไปเจอข้างทางข้างต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งตั้งห่างจากรถประมาณไม่ถึง2 เมตรพอวินทำธุระเสร็จก็เดินกลับไปที่รถก่อนที่วินจะเข้าไปนอนต่อวินก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบระหว่างที่ยืนพิงตัวรถสูบบุหรี่อยู่นั้นวินได้หันหน้าเข้าไปหาตัวบ้านได้สังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านทุกหลังแถวนี้จะมีเสาปักอยู่สูงมากเสานั้นสูงเลยตัวหลังคาบ้านขึ้นไปนิดๆคล้ายๆกับศาลอะไรสักอย่างมีทั้งพวงมาลัยทั้งดอกไม้ห้อยอยู่เต็มไปหมดแล้วก็ยังมีบันไดขึ้นไปด้วยความสงสัยวินก็ค่อยๆเดินถอยออกมาแล้วเขย่งปลายเท้าดูก็เห็นเป็นเครื่องเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งอยู่บนนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากมองไปรอบๆดูแต่ละบ้านก็มีเหมือนกันทั้งหมดในใจก็คิดว่าเป็นศาลเจ้าที่ของชาวบ้านจังหวัดนี้ละมั้งวินก็เลยเดินกลับเข้าไปนอนในรถอีกรอบจนกระทั่งหลับไประหว่างที่นอนหลับอยู่นั้นวินก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากวินรู้สึกได้ว่ารถนั้นกำลังสั่นเหมือนเวลาที่รถ10 ล้อวิ่งผ่านความรู้สึกเป็นแบบนั้นเลยวินรีบลุกขึ้นดู
แต่ก็ไม่เห็นอะไรจึงไม่ได้สนใจเข้านอนต่อพอหลับไปได้สักพักก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากครั้งนี้ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรหล่นใส่หลังคารถวินรีบลุกขึ้นออกไปดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีคราวนี้บรรยากาศเริ่มเย็นลงมากเย็นแบบบอกไม่ถูกไม่มีลมแต่ว่าเย็นมากวินเริ่มคิดแล้วว่ามันคืออะไรงงอยู่เหมือนกันแล้วก็เดินกลับเข้าไปในรถเพื่อจะนอนต่อครั้งนี้วินหลับตานอนได้ไปสักพักก็ได้ยินเสียงแต่ว่าเป็นเสียงคนกำลังเดินอยู่ข้างรถเสียงเดินนั้นเดินวนอยู่รอบตัวรถวินลืมตาขึ้นมาก็กวาดสายตาไปตามเสียงรอบรถแต่ก็ไม่เจอเริ่มคิดมากแล้วนอนไม่ได้แล้วเพราะกลัวครั้งนี้ไม่กล้าลงจากตัวรถเลยคิดในใจเอาว่าน่าจะเจอดีเข้าให้แล้ววินเริ่มสวดมนต์ในรถตัวสั่นเหมือนเป็นไข้พอสวดมนต์เสร็จเสียงต่างๆก็เงียบไปหายไปอยู่พักใหญ่ๆในใจก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วจึงหลับตาลงเพื่อที่จะเข้านอนต่อเนื่องจากไม่ไหวแล้วสภาพร่างกายตอนนั้นอ่อนเพลียจากการขับรถมานานในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้นเอาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วคราวนี้วินพยายามข่มตาตัวสั่นมากกลัวมากแล้วอยู่ดีๆรถก็เขย่าเองเขย่าแบบแรงมากแล้วในระหว่างเดียวกันนั้นวินก็ได้มองเห็นเหมือนเงาร่างใหญ่ๆสะท้อนจากแสงไฟหน้าบ้านส่องผ่านมาเงานั้นเดินวนอยู่รอบตัวรถลักษณะของเงาที่เห็นนั้นเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ตาแดงผมยาวถึงดินตัวดำแขนยาวขายาวยืนอยู่หน้ารถของวินตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูกตัวสั่นเหงื่อไหลเต็มตัวไปหมดได้แต่สวดมนต์สวดผิดๆถูกๆพร้อมกับจ้องมองไปที่เงาร่างนั้นอยู่และแล้วร่างนั้นก็หันมามองทางวินบอกตรงๆว่าวินถึงกับฉี่ราดใจนั้นอยากจะวิ่งหนีออกจากรถแต่ก้าวขาไม่ออกตัวแข็งทื่อเนื่องจากสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้มันคือเปรตจริงๆเปรตตรงตามลักษณะในหนังสือหรือที่เคยอ่านมาเปรตนั้นเดินมากินเครื่องเส้นที่วางอยู่บนเสาด้านบนกำลังถูกเปรตกัดกินระหว่างนั้นวินก็ได้กวาดสายตาไปรอบๆบ้านแทบทุกหลังวินเห็นเปรตหลายตัวตามหน้าบ้านของทุกหลังเลยวินาทีนั้นวินถึงกับช็อกอาการเหมือนคนกำลังจะเป็นลมหายใจไม่ออกขนลุกผมบนหัวนั้นตั้งฟูแข็งไปทั้งตัวกลัวมากจนกระทั่งสลบไปกระทั่งเช้าตอนเช้าก็มีคุณพี่ผู้หญิงมาเปิดประตูเขย่าปลุกวินจนกระทั่งตื่นร้องลั่นด้วยความตกใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยความตกใจนั้นวินไม่พูดจาอะไรใส่เกียร์ขับรถออกมาจากบริเวณนั้นทันทีขับออกมาได้สักระยะหนึ่งก็ไปจอดพักเปลี่ยนกางเกงที่ปั๊มน้ำมันห่างจากจังหวัดนั้นมาไกลพอสมควรแล้วก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นคุณพี่ผู้หญิงที่เป็นลูกค้าประจำกันนั้นโทรเข้ามาถามว่าน้องเป็นอะไรทำไมหนีพี่ออกมาอย่างนั้นวินก็เลยได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างทั้งหมดที่เจอเมื่อคืนนี้ให้กับคุณพี่ได้ฟังแล้วคุณพี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าในจังหวัดนั้นทุกๆวันก่อนวันโกนจะมีการบูชาผีกันบูชาเครื่องเส้นไหว้ที่ทำต่อๆกันมาในหมู่บ้านนานหลาย10 ปีแล้วไว้คอยดูแลหมู่บ้านใครที่มาทำอะไรไม่ดีก็มักจะเจอกันหมดตอนนั้นวินไม่แปลกใจแล้วว่าเสาต้นสูงๆนั้นคืออะไรและสิ่งที่วินเจอมาคืออะไรวินก็คิดได้ว่าแล้วตอนที่วินไปฉีดรดต้นไม้ไว้หน้าบ้านโดยที่ไม่ได้ยกมือไหว้หรือขอขมานั้นวินช็อกมากๆและหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นวินได้พบเจออะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดตอนขับรถในเวลากลางคืนจนกระทั่งต้องเลิกอาชีพขับแท็กซี่
ส่วนจังหวัดที่วินได้ไปเจอเหตุการณ์มานั้นก็คือจังหวัดบึงกาฬเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องแท็กซี่หลอนหมู่บ้านเลี้ยงเปรตเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับสำหรับใครที่ท้องถิ่นมีความเชื่อแบบนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ